ก็สวัสดีพ่อพี่น้องเบิดสุขผู้ชวนอยู่กันครับผมขอว่าเขาอีกแล้วพี่น้องนี่เขาตำฮุ้งพี่น้องตำฮุ้งกับทอดทองปลานิ่มครับผมกรอบๆเลยพี่น้องนี่เดี๋ยวเลยนี่ทองปลานิ่มครับผมกับลวกผักบุ้งกับลวกผักแป้นนี่โอ้เป็นตำฮุ้งเลยพี่น้องสีสันมันซีน้ำกันพี่น้องจากน้ำคนตำฮุ้งมีแต่แซ่บตัวแซ่บดีมื้อนี้ผมมีผักสดพี่น้องลวกเอาครับผมลวกลองมึงกินกับตำฮุ้งลองมึงกระเทียมแซ่บผักลวกแซ่บอยู่ครับผมผักลวกเลยมันก็หอมกว่าผักสดโอ้กรอบดีจะปลากรอบยังตำหูรสเด็ดไปเลยเป็นบอกแย่รับมันผักลวกกับพ่อเพิ่มพี่น้องลวกบ่สุกแห้งครับผมเพิ่มลวกนี่ก็แซ่บโอ้ตอนนี้กินเลยฮอตดูก่อนกรอบแห้งกินเลยเพื่อนพี่น้อง
เขาฮ้อนเขาฮ้อนตำหุงกับเผ็ดๆเขากันเลยตำหุงตำรวจพักโอ้แซ่บเลยพี่น้องเมื่อแซ่บก็กินดิบพอดีพักกันเลยตำหุงตำรวจพักต่อทายอยู่แซ่บพี่น้องแซ่บเยอะครับผมมาเลยครับผมตำรวจพักเฮ้ยตอนหุงดีอยู่ครับพี่น้อง
เดี๋ยวหนึ่งบอกพี่เดี๋ยวดูว่าตอนหงดีแต่ดังมึงกินเลยอ่ะดูบุ้งอ่ะคุยกับมึงลมโอ้ยดีอยู่ใส่บัตรโอ้ยแต่พวกเราพี่น้องนี่ก็เลยครับผมตรงเรียกได้ครับยังจะบอกเกียร์ยังลงเกียร์พี่เอาไปยังก็จับๆครับผมแต่ผมก็ตรวจปลาตรวจมันนี่ครับจับๆอีกก็พี่น้องแต่สำหรับที่นี่ก็จะขอเจ้าที่ที่นี่ครับผมขอให้พ่อพี่น้องอยู่ดีสบายกำลังรวยๆอยู่ดีมีแห้งความเจ็บใดๆความใส่ใยมีสวัสดีครับทีมงานยังพอไม่พี่น้อง